กลยุทธ์ต่างๆที่เรานำมาใช้ตลอดการอ่านทั้ง3ช่วงซึ่งได้แก่กลยุทธ์ก่อนการอ่านระหว่างการอ่านและหลังการอ่านล้วนมีความจำเป็นต่อการอ่านของผู้เรียนในทุกช่วงวัยของการเรียนรู้โดยเฉพาะเมื่อต้องศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกจะพบว่าบัณฑิตต้องศึกษาค้นคว้าจากตำราภาษาอังกฤษกว้างขึ้นมากขึ้นกว่าที่เคยผ่านมาและในระหว่างการเก็บข้อมูลทำวิทยานิพนธ์ผู้เรียนต้องหาข้อมูลเพื่อใช้ในการประกอบการทำบทที่2การตรวจเอกสารหรือ literature review และผู้เรียนต้องอ่านภาษาอังกฤษในเชิงลึกขึ้นเพื่อทำความเข้าใจเนื้อหางานวิจัยของตนได้อย่างท่องแท้ดังนั้นในช่วงระหว่างการอ่านซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่นานและต้องการสมาธิมากที่สุดช่วงหนึ่งเรามาช่วยกันระดมความคิดกันดีกว่าไหมคะว่าเราควรพิชิตการอ่านโดยกลยุทธ์แบบใดกันบ้างในช่วงระหว่างการอ่านนี้ระหว่างอ่านตำราภาษาอังกฤษเราพบเจอกับปัญหาอะไรกันบ้างคะก็ระหว่างการอ่านนะคะแพรพบเจอปัญหาหนึ่งค่ะก็คือพอเปิดหนังสือมาเนี่ยเจอ sentence ยาวๆหรือ paragraph ยาวๆเนี่ยทำให้แพรท้อใจเวลาอ่านมากหรือว่าพออ่านจบไปเนี่ยแพรก็ไม่รู้ว่าตัวเองอ่านอะไรไปแล้วเข้าใจไหมคือการอ่านตำราทางวิชาการครับมักจะมีพวก technical term แล้วก็พวกเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนแบบเยอะมากครับในหลายๆครั้งคิมก็จับประเด็นของเรื่องที่อ่านไม่ค่อยได้เลยค่ะและเรามีวิธีการจัดการกับปัญหาระหว่างการอ่านอย่างไรกันบ้างคะส่วนมากก็จะไปเซิร์ชดูในอินเทอร์เน็ตครับหรือไม่ก็ถามคนที่รู้หรือไม่ก็ต้องไปอ่านเองในห้องสมุดครับสำหรับการแก้ปัญหาของการอ่านยาวๆของแพรนะคะก็คือการอ่านแล้วเนี่ยหาคีย์เวิร์ดของบทความนั้นว่ามันมีคีย์เวิร์ดอะไรแล้วอาจจะเอามาจดข้างๆหรือว่าดูว่าในบทความนั้นเนี่ยมีคีย์เวิร์ดนั้นสามารถแปลออกมาเป็นรูปได้ยังไงบ้างเพราะว่าเราอาจจะจำเป็นภาพได้ดีกว่าอาจจะจำเป็นคำอะไรอย่างนี้ค่ะอ่านทวนใหม่ค่ะอ่านทวนใหม่อย่างมีสมาธิแล้วก็จดโน้ตย่อไปด้วยค่ะโอเคค่ะเรามาช่วยกันสรุปเลยนะคะว่ากลยุทธ์ระหว่างการอ่านที่เราใช้ไปเมื่อกี้มีอะไรกันบ้าง What is during reading strategy during reading strategy หรือกลยุทธ์ระหว่างการอ่านคือเครื่องมือที่ผู้อ่านเลือกมาใช้ช่วยระหว่างที่ผู้อ่านมีปฏิสัมพันธ์กับข้อมูลที่ได้รับอยู่เบื้องหน้าซึ่งในขณะเดียวกันกับที่สมองของผู้อ่านก็กำลังประมวลผลความรู้ความเข้าใจต่อข้อมูลและเนื้อหาเหล่านั้นโดยอัตโนมัติ Why is it important กลยุทธ์ระหว่างการอ่านมีความสำคัญมากเพราะเมื่อผู้อ่านได้อุ่นเครื่องสมองโดยกลยุทธ์ก่อนการอ่านมาแล้วก็ถึงช่วงเวลาของการอ่านอย่างจริงจังแล้วค่ะในระหว่างการอ่านนี้ผู้อ่านจำเป็นต้องมีกลวิธีที่เหมาะสมมาช่วยตนเองในการทำความเข้าใจกับเนื้อหาในตำราหรือหนังสือนั้นๆทั้งยังต้องสามารถนำความรู้จากการอ่านในช่วงนี้มาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพภายหลังการอ่านได้เสร็จสิ้นลงกลยุทธ์ระหว่างการอ่านได้แก่อะไรบ้างเหรอคะ What are some useful strategies during readingก็การแก้ปัญหาของแพรอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการทำมาร์กหรือว่าไฮไลท์จุดสำคัญไว้ค่ะก็มาทำให้เราเห็นชัดขึ้นแต่ก็อย่าลืมนะคะว่าต้องทำของหนังสือตัวเองเท่านั้นค่ะระหว่างการอ่านผมจะชอบทำ margin note หรือไม่ก็จดโน้ตครับแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อหนังสือแล้วก็เลขหน้าด้วยนะครับขอเพิ่มเติมนะคะในบางครั้งถ้าเราติดคำศัพท์ที่เป็น technical term หรือเราไม่เข้าใจกับเนื้อหาในบางตอนเราก็ต้องไปค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมแต่ถ้าเราหาไม่ได้หรือเราไม่รู้จะหาอะไรแล้วเราก็ต้องเดาเอาค่ะบางครั้งแซคก็จะกลับไปอ่านทบทวนใหม่ค่ะในบางข้อความบางวลีหรือทั้งย่อหน้าเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นค่ะ